เป็นที่จอดรถช่วงกลางวันนะครับที่จอดรถเยอะมีฝั่งนี้แล้วก็มีฝั่งโน้นก็มีสองฝั่งตึกไม่ต้องกลัวเรื่องความแน่นหนาเบื้องต้นก็มีล็อกแล้วก็มีล็อกนะครับมีปลั๊กให้1ตัวแล้วก็มีอีก1ตัวแล้วก็มีตู้เสื้อผ้ามีเก้าอี้ให้1ตัวแล้วก็มีเคาน์เตอร์ตรงนี้ทีวีตู้เย็นแก้วน้ำมีน้ำให้2 ขวดเหมือนเดิมมีแอร์หลบมุมตรงนี้ตู้เสื้อผ้าเป็นตู้ขนาดใหญ่คือเป็นฟิลหอพักนะทุกคนที่นี่คือเป็นฟิลหอพักเลยเขาเปิดเป็นรายวันแล้วก็เปิดเป็นหอพักนะครับตู้ก็เยอะมีไม้แขวนไม้ตรงนั้นจะเป็นเคาน์เตอร์วางของครับก็จะมีทีวีมีตู้เย็นแล้วก็มีเคาน์เตอร์ให้ทำงานเล็กๆน้อยๆก็มีเก้าอี้ให้1ตัวนะครับห้องน้ำโอ้เป็นที่อาบน้ำตรงนั้นนะครับเป็นสวยเลยแล้วก็เป็นชักโครกที่ฉีดตรงนี้แล้วก็เป็นเคาน์เตอร์สวยห้องน้ำสวยนะครับห้องน้ำสวยเป็นเตียงนุ่มๆนะครับผ้าห่มก็หนาดีอันนี้มาพักหลายครั้งแล้วเปิดออกไปข้างนอกนะครับก็จะเป็นระเบียงตามปกติตรงนี้จะเป็นที่รอรถตู้ตอนเช้านะคะก็จะมีรถตู้รับส่งสถานี BTS ตรงนี้